facts about me มันแม่งๆหน่อยๆครับเพราะว่าตอนที่ไปนั่งดูแล้วก็ไปนั่งหาข้อมูลอ่ะส่วนใหญ่มันมีแต่ผู้หญิงอ่ะทำแล้วน่ารักมากเลยนั่งดูก็นั่งเพ้นไปก็คือเราก็ไปนั่งดู fact about me ที่เขาบอกว่ามี20ข้อบ้าง30 40 50ข้ออะไรของเขาเนี่ย100ข้ออะไรก็ไม่รู้พอเรามาทำเนี่ยมันจะน่ารักหรือว่าน่าเกลียดแต่ไม่เป็นไรคือผมตั้งใจมากๆแล้วว่าจะมาทำให้คุณผู้ชมได้ดูเผื่อว่ามันมีบางอันบางข้อที่อาจจะยังไม่รู้แล้วก็อยากเล่าให้ฟังเริ่มข้อแรกครับชื่อจริงเนี่ยชื่อจิรายุตั้งศรีสุขแต่ว่าความจริงข้อนี้คืออาจจะยังไม่ค่อยมีคนรู้คือชื่อจริงจิรายุเนี่ยมีชื่อก่อนหน้านั้นด้วยนะก่อนหน้านั้นเนี่ยคือจิรายุทธจิรายุทธที่เป็นแบบจอมยุทธครั้งหนึ่งยังมีจอมยุทธชื่อนี้เนี่ยเป็นชื่อตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเลยเพราะว่าพี่สาวเนี่ยชื่อว่าจุรารัตน์มากับแม่ก็ต้องการให้มันดูคล้องกันก็เลยตั้งชื่อว่าจิรายุทธแต่ปัญหาที่เปลี่ยนคือผมเนี่ยมาเปลี่ยนชื่อจริงตอนประมาณอนุบาล3พออนุบาล3เนี่ยภาพที่จำได้เลยนะมีผมนั่งตรงกลางป้านั่งซ้ายแม่นั่งขวานั่งอยู่บนเตียงสภาพนี้เลยแล้วก็มาบอกว่าเนี่ยลูกเราต้องเปลี่ยนชื่อกันแล้วนะเพราะว่าครูที่โรงเรียนบอกว่าเราอะไปต่อยกับคนอะไม่เลิกเลยแล้วตอนนั้นคือป้าก็เชื่อว่าที่ว่าจิรายุทธเนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่ารบแล้วไม่ยอมเลิกมันก็จะเป็นรบคนอื่นตลอดเวลาเขาก็เลยเปลี่ยนชื่อให้ผมกลายเป็นจิรายุมาถึงนามสกุลเนี่ยคือตั้งศรีสุขครับคืออันนี้มันก็มีเรื่องเล่าอีกเพราะว่าตอนแรกเลยอะที่ป้าเล่าให้ฟังบอกว่านามสกุลเราอะไม่ได้นามสกุลตั้งศรีสุขนะแต่ว่าเป็นแท้ตั้งเพราะคือป้าเนี่ยเป็นคนจีนมีไทยอยู่นิดนึงคืออาม่าเนี่ยนั่งเรือสำเภามาจากเมืองจีนแล้วอากงก็เป็นแบบลูกครึ่งไทยจีนแต่ว่ามีไทยน้อยมากๆคือแบบพูดภาษาจีนกันทั้งบ้านแล้วทีเนี้ยต้นตระกูลเนี่ยคือเป็นแท้ตั้งแล้วสมัยก่อนคือแท้ตั้งกันทั้งหมู่บ้านเราก็เลยเรียกว่าแท้ตั้งนายคนนั้นแท้ตั้งนายคนนี้แท้ตั้งแต่มันมีอยู่ยุคนึงมั้งถ้าเกิดจำไม่ผิดนะถ้าเกิดอยู่ในประเทศไทยแล้วจะเป็นคนไทยเนี่ยเอาสัญชาติไทยเนี่ยจำเป็นต้องเปลี่ยนนามสกุลให้เป็นชื่อนามสกุลที่ไม่ใช่แบบว่าเป็นแท้นู้นแท้นี้อากงเนี่ยก็เลยไปเปลี่ยนจากแท้ตั้งเนี่ยก็เลยกลายมาเป็นตั้งศรีสุขทีนี้เรามาถึงชื่อเล่นเนี่ยชื่อว่าเจมส์อันนี้เป็นเรื่องที่หามากเลยนะคือแม่ตั้งใจมากๆว่าจะให้เจมส์เนี่ยออกมาคล้ายฝรั่งมากที่สุดซึ่งตอนนั้นตอนที่แม่ท้องอยู่แม่เล่าให้ฟังว่าคือที่บ้านขายเสื้อผ้าใช่ไหมครับรับผ้าจากกรุงเทพมาขายที่พิจิตรแล้วมีลูกค้าคนหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยท้องอยู่เนี่ยให้กินแบบปลาตัวเล็กๆนะกินที่มันแบบอะไรที่มันมีแคลเซียมเยอะลูกจะได้จมูกโด่งแล้วแม่ก็เชื่อมากนะแม่ก็กินแล้วก็บอกว่าเนี่ยต้องดูรูปเด็กฝรั่งไว้เยอะๆนะตอนที่ลูกเกิดมาจะหน้าตาเหมือนฝรั่งเพราะเราดูทุกวันแม่เขาก็เลยไปหาแบบรูปเด็กฝรั่งมามีรูปติดอยู่สมมติเราเกิดเรานอนอยู่นี้ใช่ไหมแล้วจะมีรูปอยู่ปลายเตียงก็มาเรียงแล้วก็แม่ก็นั่งดูแล้วนั่งดูไม่พอคือตั้งใจว่าจะตั้งชื่อให้เป็นฝรั่งด้วยชื่อว่าเจมส์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันมีหนังเจมส์บอนด์ออกมาคือไม่ได้หมายถึงว่าภาคแรกนะก็คือมันมีหลายๆภาคแล้วมันมีปีนั้นพอดีมั้งที่มันมีหนังเจมส์บอนด์ออกมาพอดีเลยแล้วแม่ก็เลยบอกว่างั้นชื่อเจมส์ดีเลยเพราะว่าพี่สาวในชื่อจิ๊บจุฬารัตน์กับจิรายุแล้วก็เป็นจิ๊บกับเจมส์ก็เลยเป็นจอจานแบบจอจานหมดเลยนั่นชื่อจริงที่เล่นทั้งพี่ทั้งน้องมาถึงพี่น้องครับมีลูกทั้งหมด2คนมีพี่สาวชื่อจิ๊บหรือว่าเป็นคุณหมอละแล้วก็มีผมอีกคนนึงเป็นน้องคนเล็กคือพี่น้องต่างกันมากเจจิ๊บนี่ได้เกรด4แบบเกือบทุกวิชาตอนเรียนตั้งแต่ประถมยันแบบจบมหาลัยจนจบคุณหมออะไรเงี้ยคือเกรด4ไม่เคยต่ำกว่า 3.5 เลยนะพอตัดภาพมาน้องชาย 2.5 2บ้างครูบอกว่าเจมไปซ่อมนะซ่อมนี่คือสอบตกแล้วไม่ได้ตกคนเดียวครับไอ้ตากล้องที่ถืออยู่นี่ก็ตกตัดออกด้วยนะ ข้อต่อไปก็คือเกิดผมเนี่ยเป็นคนพิจิตรมาตั้งแต่กำเนิดครับตั้งแต่เกิดมาเนี่ยก็คืออำเภอเมืองตำบลในเมืองจังหวัดพิจิตรครับมาตั้งแต่เกิดแล้วพอโตมาจนอายุ18เพิ่งย้ายเข้ามหาลัยที่กรุงเทพคือในช่วงที่ตอนเป็นเด็กๆก็โตมาในสังคมแบบต่างจังหวัดเลยตอนเด็กๆครับมีโรงเรียนทั้งหมด3โรงเรียนแรกเนี่ยคือโรงเรียนราชบำรุงเนี่ยเรียนมาตั้งแต่อนุบาล1ถึงอนุบาล3ตอนแรกเคยมีข้อสงสัยด้วยนะเพราะว่าตอนที่จบอนุบาล3ไปแล้วแล้วก็ย้ายไปโรงเรียนอนุบาลวชิระย้ายไปตั้งแต่ป.1 จนถึงม.3 เลยแต่เด็กๆคือไม่เข้าใจว่าทำไมแล้วทำไมแม่กับป้าถึงให้ไปเรียนที่ราชบำรุงแม่ทำไมเจมต้องไปเรียนราชบำรุงก่อนด้วยทำไมต้องเรียนราชบำรุงป้ามันเจมต้องไปเรียนราชบำรุงแม่อยากให้ได้
ได้นี่ครับอะไรนะใบประกาศนียบัตรบัณฑิตน้อยนุ่งแม่ชอบ แล้วโรงเรียนมัจจุราชไม่มีเหรอ วชิระไม่มีแต่ราชบำรุงบัณฑิตน้อย อันนี้นี่เขาว่าเรียนปีเดียวกลับไปปีเดียวพอปีที่2ก็จะย้ายไปพอเรียนไปปีปุ๊บไอ้ครูผู้หญิงคนนั้นน่ะที่มาเป็นรู้จักคนนี้เขาบอกทำไมต้องเรียนที่นู่นที่นี่ดีกว่ามีจะได้มีปริญญาบัณฑิต มี น้ บัณฑิต อย น้อยลูกก็เลย ก็เรียนอยู่อนุบาลจนจบที่นั่นแล้วก็ขึ้นป .1 ที่โรงเรียนวชิระ โอเค จริงๆแล้วความหมายของแม่คืออยากให้ได้บัณฑิตน้อย โอเคได้ผมเป็นคนสายตาสั้นด้วยนะคือใส่แว่นมาตั้งแต่ป .2 จนแบบสั้นเป็น600เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันมีร้านเกมเปิดข้างๆผมได้เล่นเกมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยนะตั้งแต่อายุประมาณ4 ขวบถ้าเกิดจำความไม่ผิดนะคือเล่นมาจนแบบเล่นทุกวันคือเล่นคอมมาแล้วประมาณ10 ชั่วโมงอ่ะคือถ้าเกิดว่างเมื่อไหร่คือเปิดคอมเล่นคอมแล้วสมัยก่อนมันเป็นจอแก้วใช่ไหมคือมันไม่ใช่จอ LCD เหมือนสมัยเนี้ยมันทำให้แบบสายตามันเลยแบบเสียเร็วพอเรียนอนุบาล1ถึงอนุบาล3ที่ราชบำรุงแล้วก็ย้ายมาที่อนุบาลวชิระมันมีอีกอันนึงที่พีคมากคือกีฬาที่เล่นครับกีฬาเดียวที่เล่นเลยนะเป็นคนไม่เล่นบาสไม่เตะบอลไม่อะไรทั้งสิ้นอ่ะไม่เทนนิสไม่อะไรเลยที่แบบผู้ชายเขาเล่นกันคือเราไม่เล่นเลยเพราะว่าส่วนใหญ่จะเล่นกับผู้หญิงมักเก็บเก่งมากเซียนสุดโดดยางนี่บอกเลยว่าถึงอีหูได้เลย คือแบบว่าเซียนมากแล้วมีอีกกีฬาหนึ่งที่เล่นคือลีลาศครับไม่ได้อยากไปเล่นเองนะแต่ว่าตอนนั้นน่ะคือป้าบังคับไปว่าเนี่ยลูกอนาคตเนี่ยยังไงลูกก็ได้ใช้จงจำไว้มันเป็นวิชาติดตัวแต่มันก็ได้ใช้จริงๆนะตอนที่เล่นคนชายครั้งแรกแต่เล่นกีฬาเนี้ยเป็นกีฬาอันแรกเลยนะที่จริงจังแบบจริงจังมากๆอ่ะจริงจังถึงขั้นว่าไปถึงขนาดที่ว่าคัดตัวภาคไปแข่งแบบระดับประเทศติดแบบพวกจูเนียร์เป็นเยาวชนอะไรเงี้ยแล้วก็เข้าไปรอบแบบเซมิไฟแนลอะไรเงี้ยพีคมากชอบมากด้วยอีกสิ่งหนึ่งที่ทำคือดนตรีครั้งแรกที่เล่นดนตรีเป็นช่วงป .5 เนี่ยเล่นกีตาร์ก่อนอันดับแรกเพลงแรกที่เล่นคือเพลง1 มิตรชิดใกล้ของอัศนีวสันต์ครับมันเริ่มต้นมาตั้งแต่ตอนม .1 คือม .1 เนี่ยก็เริ่มไปเจอเพื่อนคือไม่ได้เริ่มเจอหรอกเพราะว่ามันเจอมาตั้งแต่ป .1 นั่นแหละแต่พอม .1 เนี่ยเพื่อนมันเริ่มบอกว่าอ๋อมีตูนมั้ยไอตูนบอกตัดภาพไปตูนครับน่าจะเป็นงานวิทย์เลยทั้งอย่างแล้วเราก็จำได้เลยนะจำได้มันไม่ แล้วมันไม่มีวงดนตรีเว้ยไม่มีวงดนตรีจะเล่นไม่มีอะไรเลย แล้วก็เลยไปขอครูตุลางครูสมคิดว่าผมอยากเล่นดนตรีครับแล้วก็ไปชอบขึ้นดนตรีกันเองเล่นกันเองจุดเริ่มต้นมาจากตรงนั้นแหละวงเนี่ยมี2ชื่อแรกเนี่ยเป็นชื่อ I Spy แล้วก็เปลี่ยนชื่อที่2เป็น Dependent ดูเป็นหลักการป่ะแล้วหลังจากนั้นมาก็เริ่มเล่นดนตรีมาโดยตลอดไอแชมป์เล่นกีตาร์ไอตูนตีกลองก็เหลือที่สุดท้ายไงคือมันก็มีกีตาร์2 คนไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าวงมันมีแค่3 คนแล้วก็บอกว่างั้นเจมส์งั้นมึงเล่นเบสแล้วกัน ผมก็ไปเล่นเบสสุดท้ายก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงต้องเล่นเบสแต่ว่าไปประกวดเยอะมากเลยนะคืองานที่ประกวดเนี่ยมันก็มีเยอะใช่ไหมแต่ว่าตามต่างจังหวัดเนี่ยมันก็ไม่ได้มีงานใหญ่ๆมันแบบฮอตเวฟที่เขาแบบส่งเทปเข้ามาแล้วก็ประกวดหรือว่าไปแบบอะไรคือเนี้ยเป็นแบบพวกตามงานงิ้วบ้างตามงานวัดหรือว่าตามงานแบบต่อต้านยาเสพติดที่มันมีเยาวชนนะก็ตอนนั้นก็เริ่มไปแข่งแล้วก็ได้แบบแพ้บ้างไม่ได้อะไรเลยบ้างได้ที่3บ้างได้ที่2บ้างแล้วก็เคยได้ที่1ด้วยการที่ผมแข่งมาได้ที่1มาเนี่ยคือประมาณม .4 หรือม .5 แหละเป็นช่วงที่จัดงานแข่งดนตรีที่โรงเรียนแล้วครั้งนั้นคือครั้งที่เราชนะที่มันชนะได้เนี่ยเพราะว่าเราเป็นคนที่จัดงานประกวดเองขนเครื่องดนตรีกันเองไปเช่าเครื่องดนตรีกันเองทำถ้วยกันเองแบ่งตังค์กันเองขอครูทำเองแล้วก็ไปแข่งเองมันก็น่าเกลียดนิดหน่อยนะอีกข้อหนึ่งก็คือแนวเพลงที่ชอบครับอันนี้เป็นอะไรที่ตอบยากมากเลยนะคือมันไปตามวัยมากเลยตั้งแต่เด็กๆมาใช่ไหมเด็กๆก็ฟังเพลงโอ้โหก่อนที่เล่นดนตรีเนี่ยฟังเพลงแรปชอบมากจนแบบไปถึงเลกเก้ไปถึงอะไรก็แล้วแต่พอเล่นดนตรีเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปอีกแนวหนึ่งพอเล่นดนตรีก็ชอบแบบเพลงล็อกมากตอนเล่นดนตรีก็จะมีแบบวงในไอดอลเป็นแบบพี่ตูนบอดี้สแลมบิ๊กแอดจนข้ามฟากไปจะเริ่มแบบเป็น aggressive rock เป็นแบบพวก Dream Theater แล้วก็เป็นเล่นกันด้วยนะคือแบบดันทุลังจนเล่นวงจนได้แบบเพลง as I am yes me as I am ไปทุกแนวเลยจนถึงตอนนี้ก็ฟังแบบหนักๆน้อยลงก็จะเป็นพวกชิลๆมากกว่าก็จะเป็นเพลงที่มันเบาลงเพลงป๊อปเพลงธรรมดาที่แบบฟังง่ายๆแล้วก็ไม่รู้อะบอกยากคือมันเป็นตามช่วงแต่ว่าเป็นคนชอบฟังเพลงเลยฟังไปแบบหลายๆแนวคือตอนนี้เด็กกูชอบสีชมพูป่ะ
ไม่ใช่นะมันก็ชมพูมาตั้งแต่เด็กเลยนะ ไม่รู้อ่ะไม่รู้ทำไมชอบคือแบบคงแบบอยากแหวกแนวมั้งเด็กๆอ่ะเห็นแบบผู้ชายชอบสีดำขาวแล้วก็เลยแบบเฮ้ยไม่เท่ว่ะชอบสีชมพูดีกว่าอะไรเงี้ยก็เป็นความคิดกากๆคือผมเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปมาถ้าเกิดเอาแบบเรื่องเป็นจริงเป็นจังเลยนะเรื่องจริงๆจังๆเนี่ยตั้งแต่เมื่อประมาณ5 ปีหรือว่าเกือบ6 ปีที่แล้วครับเริ่มจากพี่ซุปหรือว่าพี่ซุปป้าจิ๋วนี่แหละคือเขาก็วันหนึ่งเขาก็ถือมานะถือกล้องไลกามาเนี่ยเจมส์นี่ดีมากนะตอนนั้นจำได้ว่าเป็นรุ่น M240 ตอนที่ M240 ออกมาใหม่ๆแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นเลนส์ไฟเดอร์นะลองถ่ายถ่ายแล้วเท่ดีว่ะมันดูแบบมันดูในมืออะไรมันเท่มากตอนนั้นคือยังไม่รู้เลยว่าราคาเท่าไหร่หาซื้อได้ที่ไหนไลกามันก็ยังไม่ได้แบบเรียกว่าเป็นที่ฮิตฮอตเหมือนสมัยเนี้ยคือตอนนั้นก็แบบไม่ได้มีแค่กลุ่มคนที่แบบเล่นไลกาก็เล่นไลกาจริงๆก็ชอบจริงๆแล้วก็ตอนนั้นก็ถูกป้ายยามาหลังจากนั้นมาก็แบบเล่นกล้องมาโดยตลอดเลยเล่นกล้องแบบชอบมากสิริรวมแล้วเนี่ยไม่บอกดีกว่าเดี๋ยววันนี้แม่เขาแอบดูแล้วเขาจะตกใจว่าลูกเสียตังค์ไปบอกราคาไม่ได้จริงๆความสามารถพิเศษของผมเนี่ยมีอีกอันหนึ่งก็คือไม่ได้เป็นความสามารถพิเศษหรอกเป็นสิ่งที่อยากอวดเฉยๆสมัยก่อนอะตอนป .6 เคยประกอบคอมคือประกอบคอมเนี่ยในความหมายก็คือว่าไอคอม PC คอมเป็นเครื่องใช่ไหมที่เราซื้อมาสำเร็จรูปกับที่เราต้องแบบไปเดินคือผมเนี่ยขอตังค์ป้ากับแม่บอกแบบขอตังค์ซื้อคอมได้ไหมคือนั้นก็แบบเริ่มซื้อคอมใช่ไหมแต่ว่าซื้อมือสองบ้างซื้ออะไรบ้างคราวนี้บอกว่าอยากซื้อคอมใหม่แต่คอมเครื่องนี้จะประกอบเองคือประกอบเองตอนป .6 เนี่ยไปซื้อหนังสือช่างคอมจำได้หนังสือเขียนว่าช่างคอมแล้วก็เริ่มซื้อมาแล้วก็อ่านปุ๊บแล้วก็เริ่มไปค้นคว้าหาความรู้ก็ไปเดินกับป้าเลยไปกับพันทิปเนี่ยเดินเลาะไปแล้วเข้าพันทิปแล้วบอกว่าผมจะเอาเคสอันนี้ครับ power supply อันนี้ครับ CPU อันนี้ครับเอาเมนบอร์ดรุ่นนี้แล้วก็เอาการ์ดจอรุ่นนี้ต้องต่อแพรต่อนู่นตอนนี้ครั้งแรกในชีวิตตอนป .6 ซื้อคอมมาประกอบเองนั่นคือความภาคภูมิใจที่สุดละตอนเด็กน่าจะเป็นสิ่งเดียวที่มีประโยชน์ตรงนั้นคือไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่สถานที่ที่ชอบครับถ้าเกิดว่าให้เลือกทะเลกับภูเขาอะชอบทะเลนะตอนนี้ก็ยังชอบทะเลอยู่ชอบที่แบบสีฟ้าพระอาทิตย์ตกดินมีลมพัดเบาๆจากทะเลแล้วก็แบบไม่รู้ทำไมอะคือเห็นเขาว่ากันว่านะวัยรุ่นน่ะจะชอบทะเลคนแก่จะชอบภูเขาเข้าตัวไหม ผมเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือครับหนังสือที่ชอบอ่านเนี่ยมีหลากหลายแนวมากหลากหลายแนวแบบไม่รู้อะคือชอบอ่านไปเรื่อยๆหนังสือที่แบบอ่านแล้วชอบมากที่สุดนะอันนี้คือต้องบอกเลยว่าคือหนังสือของนิ้วกลมครับหรือว่าพี่เอ๋นิ้วกลมของเรานั่นเองภาพความทรงจำนะครั้งแรกที่อ่านหนังสือถ้าเกิดไม่ใช่หนังสือเกมนะหนังสือเล่มแรกที่อ่านเพราะว่าตอนนั้นน่ะหนังสือเรียนก็ยังไม่อ่านหนังสือเล่มนั้นน่ะชื่อหนังสือว่าอุ่นนุนยังมีหนังสืออยู่เลยที่บ้านน่ะน่าจะเป็นแบบเป็นการพิมพ์ครั้งแรกๆแล้วมั้งคือยังเก็บไว้อยู่เลยอะพอโตขึ้นก็ยังอ่านหนังสือพี่นิ้วกลมอยู่แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังชอบอยู่ครับมันพออ่านแล้วมันรู้สึกว่าทำให้เราได้มีพลังบวกดีๆแล้วก็ได้มุมมองดีๆเพื่อที่เราจะไปทำงานต่อไปทุกๆวันมีอันนึงอันสุดท้ายที่สุดพูดถึงความกลัวคือผมเป็นคนที่ไม่ได้กลัวอะไรเลยนะสัตว์ความสูงไม่ได้กลัวอะไรทั้งสิ้นเลยกลัวอยู่อย่างเดียวเลยในชีวิตนี้กลัวแบบกลัวมากเลยนะเสียงปืนเสียงที่แบบดังปังเนี่ยคือไม่เคยรู้ว่าแบบตัวเองกลัวขนาดเนี้ยจนไปถ่ายละครเรื่องเล่นบรรพการนี่แหละมีระเบิดเอฟเฟกต์ที่แบบติดตามตัวเราใช่ไหมพอยิงก็แบบปั้งหรือแบบเอฟเฟกต์ที่แบบฝังอยู่บนพื้นแล้วเราก็เห็นแล้วก็มีแบบระเบิดอะไรเงี้ยโอ้โหไม่ได้เลยคือแบบเขายิงมาที่แบบกรี๊ดคือแบบไม่รู้ทำไมถึงกลัวหมดแล้วครับสำหรับ Facts About Me ก็มีคร่าวๆประมาณนี้ก็หวังว่าทุกคนอาจจะได้ความเพลิดเพลินในการฟังไปหรือว่าอาจจะเป็นความหนวกหูความรำคาญบ้างหรือว่าอะไรบ้างแต่ก็หวังว่าทุกคนจะได้มีความสุขเล็กๆน้อยๆแล้วก็ได้รู้จักผมมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามอันต่อไปด้วยนะบายเนี่ยจะเป็นช่วงที่แบบมีประธานนักเรียนเป็นรุ่นที่เป็นประธานนักเรียนซึ่งผมไม่ลงสมัครครับแล้วก็ได้เป็นประธานนักเรียนจริงๆด้วยเป็นประธานนักเรียนฝ่ายปกครองครับ คือได้วอกเนี่ยออกไปครูคงจะแบบด่าเป็นเพราะว่าสมัยก่อนตอนที่เป็นประธานนักเรียนอย่าว่าจะเป็นเลยก่อนเป็นตั้งแต่ม .4 ม .5 ม .6
ทุกวันไม่รู้ทำไมปีนออกนอกรั้วโรงเรียนเพื่อไปกินข้าวที่โรงอาหารก็มีไม่กินต้องไปกินข้าวหน้าร้านซ้อมดนตรีซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนแล้วคนที่โดดด้วยก็คือไอ้คนที่ถือกล้องอยู่นี่แหละครับแต่มันไม่ดีนะครับน้องๆคือไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง แก้วไปกินข้าว แต่เราไม่ได้โดดเรียนนะครับเราแค่ไปกินข้าวการโดดเรียนของเราเนี่ยคือโดดเรียนอยู่ในโรงเรียนครับไม่ควรพูดไม่